เราจะมีคนไข้มารับบริการวันหนึ่งเกือบ200กว่ารายชุดตรวจหลักมีอยู่เกือบ20ชุดมีความหลากหลายขั้นตอนในการตรวจของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันความยากของแผนกในการบริหารจัดการก่อนที่จะมี ACNOS คือเรื่องของการบริหารจัดการเรื่องคิวพอหลังจากที่เราเอาระบบการบริหารจัดการคิวของ ACNOS เข้ามาใช้กระจายคิวได้ค่อนข้างสมูทแล้วก็ลื่นไหลกว่าการที่เราใช้เจ้าหน้าที่เป็นคนบริหารจัดการเรื่องของคิวค่ะHealth Design Center คือเป็นแผนกตรวจสุขภาพที่โรงพยาบาลกรุงเทพสำนักงานใหญ่นะคะเราจะมีคนไข้เนี่ยมารับบริการวันหนึ่งเกือบ200กว่ารายในแต่ละชุดตรวจเนี่ยก็จะมีความซับซ้อนตรวจหลักเนี่ยมีอยู่เกือบ20ชุดและนอกจากนั้นเนี่ยยังมีการให้บริการในเรื่องของตรวจสุขภาพของบริษัทต่างๆซึ่งมีแพ็กเกจการตรวจที่มีความหลากหลายมากๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นคนไข้ที่มารับบริการวันละ200กว่าคนขั้นตอนในการตรวจของแต่ละคนเนี่ยก็ไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นความยากของแผนกในการบริหารจัดการก่อนที่จะมี ACNOS คือเรื่องของการบริหารจัดการเรื่องคิวในการที่คนไข้แต่ละคนจะมีชุดตรวจที่หลากหลายมีขั้นตอนการตรวจมีเวลาการตรวจที่ไม่เท่ากันนะคะที่ผ่านมาเนี่ยก็จะใช้เป็นลักษณะของเจ้าหน้าที่ในการบริหารจัดการเรื่องคิวแต่ละคนเนี่ยก็จะมองเฉพาะในส่วนของตัวเองก็จะมองไม่เห็นภาพรวมทั้งหมดของแผนกบางครั้งเนี่ยโปรมันก็จะไม่ค่อยสมูทไม่ค่อยลื่นไหลเท่าไหร่พอหลังจากที่เราเอาระบบการบริหารจัดการคิวของ ACNOS เข้ามาใช้ก็ทำให้สามารถกระจายคิวของคนไข้ไปตรวจในส่วนต่างๆของแผนกได้อย่างทั่วถึงแล้วก็กระจายคิวได้ค่อนข้างสมูทแล้วก็ลื่นไหลกว่าการที่เราใช้เจ้าหน้าที่เป็นคนบริหารจัดการเรื่องของคิวค่ะปัญหาที่เราพบจากการใช้ระบบเดิมของเราเนี่ยก็คือว่าเราพบปัญหามีการติดขัดนะคะเป็นคอขวดระหว่างสเตชันต่างๆพอหลังจากที่เราได้เริ่มเข้ามาใช้ระบบ ACNOS แล้วเนี่ยก็ได้เข้ามาช่วยแก้ไขปัญหาในส่วนของสเตชันที่ยังมีการกระจายตัวที่ยังไม่กระจายทั่วถึงนะคะทำให้มีการกระจายคนไข้ไปตามจุดได้มากขึ้นทำให้ดูสมาร์ทขึ้นโดยการใช้ระบบคิวแล้วคนไข้สามารถดูคิวตัวเองได้จากในมือถืออย่างเงี้ยค่ะเวลาคนไข้อยู่ที่ไหนเราสามารถรู้ได้ชัดเจนเลยว่าคนไข้คนนี้รอตรวจอะไรอยู่ก็จะรู้ว่าต่อไปจะรอห้องไหนต่อก็ได้ไปอยู่ในจุดโซนห้องนั้นๆตอนเริ่มต้นที่จะใช้เนี่ยมีความกังวลเคยมีความพยายามที่จะใช้ระบบคิวมาก่อนกับหลายบริษัทเหมือนกันแล้วก็ไม่ประสบความสำเร็จปัจจัยหลายอย่างทั้งตัวคนไข้ทั้งตัวเครื่องมือต่างๆที่ค่อนข้างซับซ้อนมากๆแต่พอได้ทำจริงๆแล้วเนี่ยอันแรกเลยตั้งแต่เริ่มเนี่ยก็รู้สึกว่าดีกว่าที่คิดนะเราคุยกับทีม ACNOS ตลอดคุยกันทุกวันเลยก็ว่าได้ปัญหาอะไรที่มีเนี่ยเราก็แจ้งทาง ACNOS แล้วก็มีการปรับแก้ไขกันมาโดยตลอดปัญหาก็ได้รับการแก้ไขดีขึ้นเรื่อยๆค่ะตอนแรกๆถ้าความรู้สึกแรกๆเลยเนาะที่จะเข้าพี่ก็รู้สึกว่ามันก็ยากนะสำหรับมาทำคิวของเช็คอัพเพราะว่ามันมีหลายโซนหลายจุดแต่ก็ค่อยๆพัฒนากันไปแต่ตอนนี้พี่ก็รู้สึกว่ามันดีขึ้นเยอะละหมายถึงว่าปรับจูนกันไปอะค่ะช่วยในการทำงานได้เยอะพอสมควรเลยเราไม่ต้องไปแมนนวลดูด้วยตัวเองสามารถแบบลดเวลาการทำงานนะคะสิ่งที่เราอยากจะให้มันเกิดขึ้นเร็วขึ้นนะคะแล้วก็ทำให้เราสามารถที่จะบริการคนไข้ได้อย่างสมาร์ทเพิ่มมากขึ้นค่ะการทำงานร่วมกับ ACNOS เนี่ยก็ค่อนข้างดีมากนะคะน้องดูแลเราตลอดมีปัญหาอะไรรับฟีดแบ็กจากเราแล้วก็นำไปพัฒนาปรับแก้เรื่อยๆนะคะทำงานค่อนข้างสมูทอุปสรรคอะไรที่มีเนี่ยก็ลดลงเรื่อยๆได้รับการแก้ไขเป็นลำดับค่ะส่วนมากเจ้าหน้าที่จะฟีดแบ็กเรื่องคิวที่สามารถรู้ว่าคนไข้คนนี้ก่อนหน้านี้ตรวจอะไรอยู่สมมุติว่าเราเรียกคิวไม่เจออะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าก่อนหน้านี้ทำอะไรเราได้รู้แล้วว่าคนนี้ตอนที่ยังไม่มาเนี่ยเขาไปเข้าห้องน้ำมานะเพราะเรารู้ว่าคิวก่อนหน้านี้คือทำอะไรอยู่รู้สึกเป็นทีมที่เฟรนลี่ค่ะแล้วแก้ปัญหาให้เราค่อนข้างรวดเร็วนะคะเข้าใจกันได้ง่ายสื่อสารกันได้เข้าใจกันนะคะก็รับฟังปัญหาแล้วก็ฟีดแบ็กทีม HDC ดีแล้วก็ไปปรับปรุงให้ได้ค่ะอันนี้ต้องบอกว่าเป็นอันนึงที่คิดว่าประทับใจมากๆสำหรับ NOS นะคะตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ยการที่มาเก็บ requirement ว่าในแผนกเราเนี่ยมี workflow เป็นยังไงเนี่ย ACNOS เข้ามาเก็บรายละเอียดมาอยู่กับเราหลายวันเลยแล้วก็เก็บรายละเอียดในทุกจุดของแผนกเรานะคะแล้วหลังจากเราได้ implement กันไปจริงๆเนี่ยก็อย่างที่บอกว่าปัญหาเนี่ยมันต้องมีแน่ๆอยู่แล้วทาง ACNOS เองเนี่ยรับปัญหารับ feedback จากเราเรียกว่าเป็นรายวันเลยแล้วก็มีการปรับแก้ที่รวดเร็วมากนะคะตรงนี้ก็ต้องบอกว่ารู้สึกประทับใจในการให้บริการของ ACNOS ในเรื่องนี้มากค่ะ